เวลามองทะเลเรามักเห็นเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นไม่ใช่เพราะน้ำเป็นสีฟ้าแต่เพราะแสงอาทิตย์ต่างหากแสงอาทิตย์มีหลายสีรวมกันแต่สีฟ้ามีพลังงานสูงและถูกน้ำกระเจิงได้ดีที่สุดทำให้ตาของเรามองเห็นน้ำเป็นสีฟ้ายิ่งน้ำลึกและใสสีฟ้าก็ยิ่งเข้มขึ้นส่วนบริเวณน้ำตื้นจะออกเขียวเพราะมีแร่ธาตุพืชทะเลและทรายสะท้อนร่วมด้วยดังนั้นสีของทะเลเกิดจากการกระเจิงแสงบวกความลึกและสิ่งที่อยู่ในน้ำนั่นเอง